สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาทำคลิปแบบบันทึกเสียงเนาะผมจะบันทึกเสียงเป็นจากโทรศัพท์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องการจุดเตาที่ว่าจุดด้านบนเนี่ยมันจุดยังไงนะครับอยากจะทำคลิปดีๆสักคลิปหนึ่งแต่ว่ามันยังติดเรื่องปัญหาเรื่องหลายอย่างพอดีบันทึกไว้แล้วฮาร์ดดิสก์ผมมันพังนะครับ ฮาร์ดดิสก์มันเก่าแล้วแหละใช้มาเป็น10ปีแล้วพอดีมี2ลูกนะครับ2ลูกก็โอเคอยู่นะก็เลยเอามาแทนแต่ว่าผมเคย copy ใส่ไว้แต่ว่ามันไม่อัปเดตไงทีนี้คลิป ที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยบันทึกไว้แล้วทีนี้มันจะกู้คืนก็น่าจะจริงๆผมเคยทำคอมนะเคยเป็นช่างคอมนะครับก็น่าจะมาใช้เวลานิดนึงนะผมก็เลยบอกคิดว่าเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวคลิปที่ว่าบันทึกไว้แล้วเนี่ยเอาจากไอ้โทรศัพท์ลงไปในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันแล้วที่ผมไปลบไฟล์ในโทรศัพท์เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราลบทิ้งนะครับก็เลยคลิปนี้ผมตัดต่อแล้วกันผมจะเอามาแปะก็ตัดต่อให้เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเตาล่าสุดที่ว่าผมตั้งชื่อว่าเตาทอง001เนี่ยนะครับผมจุดไฟด้านบนนะครับที่เพื่อนเห็นก็คือเห็นไหมเห็นเป็นรูปที่ผมทำเป็นกราฟิกไว้ให้ดูนะก็คือไอ้ตรงหัวท่อซีเมนต์ที่เขาขายตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ 1.5 เมตรนะครับวงละ600 กว่าบาทนะครับผมเอามาต่อกัน2วงนะแล้วก็จากประตูด้านบนขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่าที่ผมทำเป็นรูปดำๆเห็นไหมก็คือผมเปิดจะเห็นหลายคลิปแหละว่าทำไมเตาผมมีประตูแล้วก็ด้านบนเป็นรูๆอย่างนั้นนะครับมันแล้วก็ใช้สังกะสีในเวลาที่เราจุดเตาใช้สังกะสีในการปิดนะครับแต่ก็โอเคนะก็คือเรื่องการถ่ายเทความร้อนผ่านสังกะสีผ่านโลหะเนี่ยมันก็แผ่ออกมาเยอะนั่นแหละแต่ว่าเราก็เวลาที่เตาเราติดแล้วเนี่ยเราก็ใช้โคลนก็ได้อะไรก็ได้นะครับปิดมันหน่อยนะครับก็แค่คือกันความร้อนมันออกจากเตาว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันถ้าเกิดใครมีไอเดียเนี่ยนะครับในการที่ทำประตูหรือว่าทำอะไร cover ข้างบนเนี่ยผมว่าก็ลองใช้ไอเดียดูว่า ทำยังไงให้มันเป็นผนังเนี่ยมันก็ยิ่งดีนะแต่ว่าคุณภาพของถ่านก็โอเคนะที่ออกมาผมว่าเวิร์กนะครับมันก็ง่ายต่อการควบคุมเราด้วยนะครับรัศมี 1.5 เมตรแล้วก็ความสูงขึ้นไปเนี่ยผมก็เอาอีกประมาณจากท่อนะท่อสองชั้นที่ต่อกันเนี่ยประมาณ80 เซนนะผมเอาขึ้นไปอีก80 เซนรวมเบ็ดเสร็จก็คือรัศมีของเส้นผ่านศูนย์กลางของท่ออยู่ที่ 1.5 เมตรแล้วเอาขึ้นไปอีก 1.5 เมตรว่างั้นเถอะนะครับมันก็จะได้ปริมาตรแล้วก็ลองคำนวณมาดูผมคำนวณผมได้ก็ประมาณ 3.1 ลูกบาศก์เมตรนะอีกตัวหนึ่งก็คือมันมี2เตานะอีกเตาหนึ่งก็ประมาณสัก2.8 ลูกบาศก์เมตรทีนี้เวลาที่เอาฟืนเข้าไปเนี่ยนะครับมันต้องเรียงแนวตั้งนะครับแนวตั้งในการจริงๆเนี่ยเรื่องเรียงฟืนนี่ผมเพิ่งทราบประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมันจะทำให้ถาดเราเพราะว่าถาดเราใช้ขายในตลาดที่ผมเรียกตลาดล่างก็คือถาดฟืนที่ใช้ขายในตลาดล่างนะครับในการอัปเกรดการตลาดเนี่ยคือค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าตลาดล่างนี่คือเขาเน้นปืนอย่าเป็นปืนที่ไอ้ฐานที่เป็นก้อนเล็กๆเนี่ยก็ไม่เอานะ
เขาต้องเอาเป็นรูปเป็นร่าง ถึงจะเราในการเผาเราได้เป็นดุ้นเลยแหละเป็นดุ้นเป็นท่อนออกมาเลย แต่ว่าในกรณีถ้าในการแพ็คเนี่ยเราก็ต้องมาตีให้มันแตกนะผมเมื่อก่อนนี่คือผมไม่เน้นเรื่องการเรียงฟืนในเตาผมก็คิดอย่างนี้แหละก็คือในกรณีเราต้องเอามาตีให้มันแตกแล้วทำไมเราต้องไปเรียงฟืนอย่างนั้นด้วยนะแต่ในเมื่อความคงสภาพของฟืนของถ่านนะมันได้รูปทรงแล้วก็ได้ปริมาตรที่ดีกว่านะครับก็คือถ้าเราเรียงสเปซสปาเนี่ยปุ๊บมันจะได้ในการเรียงฟืนในเตาเนี่ยมันก็จะได้น้อยนะอย่างมีคนเคยติงผมนิดนึงก็คือว่าถ้ามุติผมคำนวณได้3 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ความหนาแน่นของฟืนเนี่ยมันอยู่ที่700 กิโลต่อ1 ลูกบาศก์เมตร600 กิโลต่อ1 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยครับแล้วเราลองมาคำนวณดูแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ความคาดเคลื่อนผมตีไปเปอร์เซ็นต์ความคาดเคลื่อน 20% เนี่ยมันก็ยังไม่คุ้มนะก็คือว่าเอาฟืนใส่ไปในเตาตันนึงเนี่ยนะครับตันนึงเนี่ยมันจะถ้าเรียงสเปซสปาเนี่ยมันจะได้เตา3 ลูกบาศก์เมตรเราเนี่ยมันจะได้ประมาณตันนึงความคาดเคลื่อนมันเยอะมากเลยนะเป็นเท่าตัวเลยครับแต่ถ้าเกิดใครมีกิโลที่ชั่งนะผมว่ามันจะเวิร์กกว่านะครับที่มันต้องชั่งเนี่ยคือเรื่องนะครับผมอยากทิ้งให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าในการเผาถ่านเนี่ยวัสดุที่เอาไม้เข้าไปในเตาเนี่ยกับถ่านที่เราได้เนี่ยมันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องมีการบันทึกนะครับถ้าเกิดเราไม่ชั่งไม่อะไรเลยเนี่ยมันจะไม่รู้ไงในกรณีถ้าเราต้องซื้อ RM มาจากร้านไม้หรือซื้อมาจากชาวบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไม้เราเนี่ยที่เอามาเข้าเตาเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่รู้ไงว่าไม้มาตันนึงแล้วเราได้ฐานเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับในการชั่งในดีสุดนะในชั่งน้ำหนักก็คือเราไม่ต้องชั่งทุกเตาที่เข้านะเราชั่งตอนแรกๆเฉยเราลองเทียบดูก็ได้ถ้าว่าคุณชั่งสัก5 เตาแล้วก็คุณลองเทียบดูว่ามันความคาดเคลื่อนมันขนาดไหนนะแล้วการเรียงฟืนเนี่ยถ้าเกิดเราเรียงได้แน่นเนี่ยมันจะยิ่งเราได้ถ่านเยอะนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือการจุดไฟด้านบนเนี่ยผมข้อดีของเขานะข้อดีมากๆคือมันติดเร็วนะครับฟืนสดเนี่ยติดเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกแหละว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวคลิปนี้แหละผมจะบอกนะครับแล้วก็ที่เท่ามันจะน้อยแต่ที่เท่าน้อยนี่คือคุณต้องควบคุมเรื่องออกซิเจนที่เข้าไปนะทางอากาศที่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะไม่กักอะไรเลยนะฮะคลิปของผมเนี่ยผมจะให้คนเผาถ่านเนี่ยมันให้คนเขาเลิกดูถูกคนเผาถ่านว่างั้นเถอะนะครับทำยังไงให้มันได้จากฟืนที่เราเข้าเตาปุ๊บแล้วได้ถ่าน 100% แต่มันเป็นไปไม่ได้นะผมนี่คือขี้เท่าเราประมาณสักไม่ถึง 10% นะครับก็ประมาณสัก 5% 7% เงี้ยนะครับมันก็เลยเราจะได้ถ่านที่เราต้องคำนวณนะครับเรื่องคือเราต้องจัดการเรื่องไม้นะแล้วอย่างนึงคือตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยคือผมได้มาตัดไม้แล้วก็ยัดเตาเองนะก็คือใช่วัสดุในการที่เราเอามาเผาถ่านเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแล้วแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับในกรณีแบบนี้ก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะสมมติว่าผมมีสัก5 เตาก็ได้เอา2 เตาก็ได้สมมติว่าผมไปตัดไม้ตัดอะไรตลอดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้มาเผาถ่านนะแล้วเราไม่ได้มาเฝ้าเตาเราอะไรเราปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าแคปเราหายแล้วนะครับ capacity ที่ว่าเราผลิตเนี่ยมันก็จะต่ำลงแต่ในการเคสของผมคือ2 เตาเนี่ยมันก็โอเคนะเมื่อเราจุดเตาปุ๊บเราไปตัดไม้เอามาเผื่อไว้เพื่อยัดเตาเรานะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมมันแค่
มันถ้า2 เตาเนี่ยผมคำนวณมาเนี่ยคือรายได้เราจะประมาณไม่เกินผมว่าไม่เกิน 15,000 นะต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้หักไอ้นี่นะค่าแรงนะในการคำนวณเนี่ยคือมันต้องหักค่าแรงของแมนพาวเวอร์ที่ให้กับอุตสาหกรรมด้วยนะครับในกรณีของผมก็คือผมทำคนเดียวเนาะมันก็ต้องหักวันละ300เนี่ยมันก็จะเหลือน้อยลงถูกไหมครับทีนี้ในกรณีผมจะขยายการผลิตเนี่ยคือผมจะทำสัก10 เตานะครับ10 เตาแล้วก็เอาไม้มาจากลานไม้นะครับที่ลานไม้เนี่ยผมตีไว้เลยผมตีคือเวลาที่เราตีมูลค่าของไม้เนี่ยเราต้องตีคุมเลยนะไม่ใช่ว่าเขาขายเรา800เราก็ตี800ไม่ใช่ผมตี1,000นะครับตีเกินไปเลยแล้วเราคำนวณมาก็คือมันจะได้ประมาณครึ่งนึงนะครับครึ่งนึงเวลาที่ถ่านออกนะครับถ่านออกนี่คือเราก็ถ้าในกรณีเราควบคุมการตลาดได้มันเราอัพเกรดขึ้นไปได้อีกมันจะอีกอย่างนะอันนี้คือผมส่งกับพ่อค้าคนกลางนะครับมันก็ได้ประมาณครึ่งนึงถ้าเราทำไงให้มันเลยครึ่งเราก็ต้องจัดการเรื่องการตลาดนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับสักพักก็คือตอนนี้มันทำคนเดียวครับมันก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะแต่ว่าผมก็มันเป็นไปได้แต่ว่ามันจะช้านิดนึงนะครับเรื่องการตลาดเรื่องอะไรก็มาต้องทำเองนะจริงๆเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมรอมาสัก10 นาทีแล้วผมยังไม่ได้พูดเรื่องการจุดเตาเลยนะครับผมพยายามอธิบายให้ฟังว่าในกรณีถ้าเกิดเราจะทำเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กทำครอบครัวอะไรแล้วเราจัดการยังไงนะครับผมอยากให้เรามีแนวคิดตรงนี้นะครับถ้าไม่จัดการเรื่องพวกนี้ผมบอกไปยากนะไปยากก็คือคุณต้องเผาถ่านให้ได้เยอะนะครับถ่านที่คุณขายกันตลาดล่างเนี่ยจริงๆผมบอกก่อนนะกิโลละ9 บาทเองนะ9 บาทไม่ถึง10 บาทนะครับมันค่อนข้างถูกนะอย่างเราทำเป็นถ่านกำมันตัวนี้นี่สุดยอดนะถ่านกำมันเราเนี่ยแต่เราดันมาขายเกรดของถ่านที่เผาเตาดินเผาเตาผีเตาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างนะผมบอกก่อนแต่เราดันเอาคุณภาพของถ่านเนี่ยมาขายอันนี้คือผมอยากจะบอกเพื่อนว่าเราต้องจัดการเรื่องการตลาดได้นะครับถ้าเราเอาของดีแล้วมาขายเกรดเนี้ยมันก็ไม่ได้อะไรผมบอกก่อนนะครับแต่ว่าไอ้ที่ว่าเตาทองผมเนี่ยคือเรื่องคือมันก็โอเคนะมันได้เร็วด้วยทุกวันนี้คือ 1.5 เมตรปริมาตรอยู่ที่3 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยผมสามารถจุดเตาแค่18 ชั่วโมงเองนะครับแล้วก็ได้ถ่านนะมันก็เหลือแค่ระยะเวลาในการปิดนี่คืออย่างดีเลยเนี่ยคือ2 วันนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะถ้าอยากได้สักวันนึงนะครับทีนี้เราก็จะกลายเป็นว่าเราเตรียมถ่าน 1.5 เมตรคุณภาพของถ่านกำมันเราเนี่ยมันจะไปติดอยู่ที่การปิดถูกไหมครับปิดนาน2 วันนี่มันผมว่ามันไม่ค่อยเวิร์กนะต้องวันนึงก็คือเบ็ดเสร็จเนี่ยคือ2 วันให้ได้ถ่านต่อเตานะครับเตานึงเราได้ถ่านก็ประมาณคิดง่ายๆนะครับคือการเผาถ่านเนี่ยก็คือเดี๋ยวพอดีมีเสียงแทรกมาผมเอาคลิปนึงไงในการคลิปที่ใส่เรื่องถังบำบัดให้ดูพอดีผมทำคลิปไว้หลายคลิปแหละทีนี้เพื่อนๆก็ไม่ได้เข้าไปดูในช่องไงนะครับก็มีคนถามว่าเตาไร้ควันเมื่อไหร่จะจัดทำยังไงอะไรยังไงก็คือเขาไม่ก็คือที่เข้าไปดูอาจจะไม่เห็นนั่นแหละนะสมมติว่าเซิร์ชคำว่าเตาดินไร้ควันยังไงอะไรมันไม่เจอไงมันก็เลยเขาก็เลยไม่ได้เห็นเราเนาะไม่ได้เห็นว่าทำจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปตั้งขึ้นมาโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้แล้วก็เอาเสียงบรรยายจากตัวคลิปเลยเนาะเดี๋ยวก็เข้าไปดูกันว่ามันต้องทำยังไงแล้วอย่างหนึ่งคือล่าสุดที่ผมทำถังบำบัดที่บ้านคุณแม่นะมันก็
มันไม่ใช่นวัตกรรมเตาแบบนี้นะก็คือเตาตอนนั้นก็คือผมไปค้นพบที่นั่นแหละแต่พอดีมันเป็นทางออกของควันเนี่ยมัน2 ทางไงมันก็ต้องเอามารวมกันนะครับแต่ของเราล่าสุดนี่คือมันออกทางเดียวนะครับมันก็เลยง่ายต่อการบำบัดถ้าคิดจะเรื่องการบำบัดนะแต่ผมขอนิดนึงก็คือไอ้โปรเจกต์ที่ว่าผมทำที่ปากช่องเนี่ยผมจะสักพักนะผมถึงจะมีถังบำบัดเพราะว่ามันจะมีเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรเข้ามาด้วยแล้วอย่างนึงคือผมอยู่ห่างชุมชนนะครับมันก็เหมือนไม่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแหละแต่ว่าด้วยงบประมาณเราด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำนะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะไอ้เรื่องควันเนี่ยจริงๆเรื่องอุตสาหกรรมนี่มันเด็กๆเลยผมบอกก่อนนะไอ้ควันคุณออกแค่นี้มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับเอางี้มาต่อกันเรื่องเตาเรานะหลังจากที่ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆว่าให้จุดเตาด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยมันขี้เถ้าน้อยติดเร็วแล้วก็จัดการเรื่องไซเคิลไทม์ในการผลิตเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะบอกก่อนนะถ้าเกิดในกรณีเมื่อก่อนนะผมจุดเตาเนี่ยมันประมาณเกือบ 2-3 วันนะครับกว่าจะได้นะครับกว่าจะได้ถ่านมาทะแล้วขี้เถ้าก็ค่อนข้างเยอะแล้วถ่านค่อนข้างจะก็คือมันต้องพัฒนานะครับเนี่ยพอดีมีคลิปเก่าๆนะได้ดูเรื่องเตาขนาดมันผ่านมาแค่ 2-3 เดือนนะมันก็มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับผมก็อยากให้ดูสิ่งที่เราอัปเดตเนาะล่าสุดก็คือไอ้ที่ผมบอกจุดเตาด้านบนแล้วก็เตาผมตอนนี้คือแล้วสู้ฝนด้วยนะเตาตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำที่เพราะเราไม่ได้ขุดลงล่างนะครับขุดลงล่างนี่ผมทำตั้งแต่เตาแรกเลยตั้งแต่สมัยแรกๆที่ทำเตาดินนะครับเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าตัวเองทำอะไรบ้างเนาะก็ดูคลิปดูอะไรก็โอเคนะก็ใช่ก็โอเคตอนนั้นเราก็พยายามจัดการเรื่องควันเนาะแต่เตาที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือผมตอนนั้นน่าจะขุดลงข้างล่างนะขุดลงข้างล่าง80 เซนนะแล้วก็ระบบอันนั้นทิ้งไปเลยครับก็คือไม่ต้องเอาแบบเก่าแล้วนะครับผมว่าจุดเตาด้านบนเวิร์กกว่าแล้วก็ไม่ต้องใช้พัดลมเลยนะครับไม่ต้องใช้พัดลมในการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปว่างั้นเถอะนะไอตัวนี้มันเป็นหลักของให้อากาศเข้าข้างล่างแล้วก็จุดด้านบนปุ๊บเนี่ยมันทำให้ขี้เถ้าเราน้อยแล้วก็ได้ถ่านกับมันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องการจุดนะการจุดด้านบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารูปแปะไว้แล้วกันนะครับในการจุดด้านบนปุ๊บพอถ้ากรณีของเพื่อนเคยมีปัญหาเรื่องการจุดฟืนสดไหมนะครับเอาฟืนสดเลยยกฟืนสดเป็นเพราะว่าผมนี่คือตัดแล้วผมยัดเตาเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ในการจุดไฟให้มันติดด้านบนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะมันมีเทคนิคนะครับในการที่ว่าเราจุดไฟด้านบนไม่ใช่ว่าเราปิดพอจุดติดเห็นไฟมันขึ้นอย่างนั้นปุ๊บแล้วเราติดปิดเลยเนี่ยไม่ได้นะครับมันมีหลักนิดนึงคือว่าคุณต้องเปิดรูระบายควันด้านบนนะครับเพราะด้านบนเนี่ยคือควันมันออกง่ายที่สุดนะตามหลักของฟิสิกส์เนาะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้มากเดี๋ยวจะหาว่าเราดราม่าอีกเนาะพูดเรื่องเรื่องทฤษฎีเยอะก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวเพื่อนจะไม่เข้าใจก็คือถ้าจุดด้านบนเนี่ยปุ๊บคุณเปิดป่องไว้ให้มันนิดนึงนะครับให้ควันมันออกนะครับแล้วก็ให้ควันมันออกอย่างนั้นแหละจนกว่าที่มันจะติดบางคนบอกถ้าควันออกเยอะมันจะกลายเป็นขี้เถ้าหรือเปล่าผมบอกเพื่อนๆก่อนว่าในกรณีถ้าฟืนเราเป็นดุ้นๆเนี่ยนะเป็นท่อนๆเนี่ยคุณลองมาเผาดูข้างนอกดูดิกว่าที่มันจะเป็นขี้เถ้าเนี่ยมันนานนะมันค่อนข้างจะลำบากนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจุดปุ๊บให้มันติดด้านบนปุ๊บเนี่ย
ก็คือแง้มมันหน่อยนะครับให้มันไฟมันโหมเลยก็ได้นะตอนแรกๆนะมันไงมันไม่เป็นขี้เถ้าหรอกนะครับฟืนยิ่งถ้าเกิดท่อนใหญ่ๆนี่โอ้มันจะเป็นขี้เถ้ายังไงคุณไม่ต้องไปคิดเรื่องการเป็นขี้เถ้าอีกตรงนั้นนะให้มันโหมเลยก็คือให้มันมีความร้อนในเตาเราเร็วๆว่างั้นเถอะแต่ก็ถ้าเร่งได้ก็อย่าไปเปิดโหมดนะเปิดโหมดปุ๊บเนี่ยมันเร่งปุ๊บเนี่ยผมเคยทำคลิปนึงถูกไหมที่ว่าถ่านมันเละนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าถ่านมันเป็นถ่านกับมันจริงแต่ว่ามันจะเละนะครับมันไม่เป็นแท่งนะมันจะเป็นแตกเป็นเพราะความร้อนมันเยอะไงนะครับเราก็ต้องคอนโทรลตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องความร้อนของเตานะครับไม่ใช่ว่าให้เร็วปุ๊บเลยไม่ใช่นะครับทีนี้ในกรณีที่เราจะจุดไฟเนี่ยเราต้องหาฟืนแห้งถูกไหมครับฟืนแห้งในการจุดข้างบนก็คือเอาสักท่อนหนึ่งก็ได้นะครับท่อนสองท่อนท่อน2ท่อนก็คือขนาดสักเท่าขาก็ได้นะครับตัดสัก2ท่อนแล้วก็เรียงแล้วก็เอาถ่านที่เราเผานี่แหละเศษถ่านเศษอะไรนะเอาไปกองด้วยให้มันติดให้มันเป็นถ่านไงให้มันแดงว่างั้นเถอะนะครับสักพักเนี่ยเดี๋ยวไฟหลักการสังเกตก็คือว่าถ้าเกิดไฟจุดตอนแรกนะคือให้เพื่อนๆสังเกตว่าฟืนมันติดที่ฟืนแห้งที่เรานั่นให้มันติดนะให้มันมีเปลวไฟขึ้นมาแล้วก็เราก็เอาสังกะสีหรือถ้าใครมี cover อะไรดีๆก็แล้วแต่ไอเดียคนนะก็เอามาแปะมาปิดข้างบนมากันเถอะแล้วก็ให้ไฟนะมันระอุอยู่ข้างในไงเราก็แง้มดูเราก็จะเห็นว่ามันมีไฟอยู่อย่าให้มันดับนะครับสักพักพอเราเริ่มเห็นควันนั่นแหละมันจะเริ่มถ่ายเทความร้อนไปสู่ไม้เราแล้วถูกไหมมันเห็นควันมันจะออกพวยควันจะเริ่มคุ้งออกมาเราก็เริ่มปิดแต่ว่าแง้มไว้นิดนึงนะครับประมาณสัก15% 10% ของฝาที่เราปิดนะครับให้มันควันออกตรงนั้นให้ควันตรงนั้นออกตรงนั้นจนกว่าที่ถ่านข้างในเนี่ยมันเป็นถ่านแล้วมันเป็นแดงๆนะค่อยปิดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะผมบอกก่อนผมก็เพิ่งเจอที่นี่แหละแล้วเจอไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไม่แง้มตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างจะติดยากนะครับถ้าฟืนสดนะฟืนสดเลยเนี่ยมันจะติดยากแล้วก็ถ้าทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันติดเลยนะมันล่าสุดนี่คือ18ชั่วโมงนะครับ 1.5 เมตรผมฟืนสดเลยนะสดตัดแล้วยัดเลยนะครับอันนี้มันลองได้นะครับถ้าคนที่ไม่เชื่อเนี่ยผมว่ามีหลายคนที่ไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อก็ลองดินะลองทำเลยนะครับถ้ามันไม่ได้อย่างที่ผมพูดนะมันเป็นหลักอยู่แล้วนะหลักของธรรมชาติหลักฟิสิกส์นี่ก็ฟิสิกส์นี่ก็เอามาจากธรรมชาตินะครับไอหลักทฤษฎีที่เรามารู้ว่าคนนั้นรู้คนนั้นนี่ไม่ใช่อะไรมันเอามาจากเรื่องของธรรมชาตินะครับก็ลองดูเลยนะครับลองจุดอย่างที่ผมบอกเนี่ยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือทางอากาศข้างล่างนะอย่าให้มันตันนะครับเวลาเรียงไม้เรียงอะไรเนี่ยอย่าไปหลุดรูอากาศอย่างเงี้ยมันเข้าไม่ได้นะครับถ้าคนเคยรู้มาสามเหลี่ยมแห่งไฟเนาะมีอะไรมั่งมีตัวไฟถูกไหมแล้วก็มีเชื้อเพลิงแล้วก็มีอากาศแค่นั้นอากาศก็คือออกซิเจนครับแค่นั้นแหละที่มันติดเนี่ยถ้าเราปิดอากาศปุ๊บมันก็ไม่ติดละถูกไหมนะครับทีนี้ไอ้ตรงที่ว่าพอเตาเราติดแล้วเราต้องคอนโทรลต้องควบคุมอุณหภูมิภายในยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำอีกคลิปนึงนะครับมันค่อนข้างยาวนะถ้าเราจะมาพูดให้เข้าใจภายในคลิปเดียวเนี่ยผมว่าอีกอย่างนึงคือเพื่อนต้องลองทำเลยนะครับไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็เหรอไม่ใช่นะต้องลองทำเลยอย่างเตาของเพื่อนๆถ้าเกิดเตามันแตกต่างกับผมนะในกรณีของถ้าเพื่อนก็ต้องมีไอเดียนะว่ามันทำยังไงวะถ้าเราจุดข้างบนเนี่ยเราจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับต้องเปิดเตายังไงนะอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนใหม่ๆอยากจะทำเหมือนผมเลยเนี่ยเรื่องวัสดุการสร้างเตาเนี่ยผมก็ทำมาหลายคลิปแล้วถูกไหมที่ผมว่าต้องมีกากน้ำตาลต้องมีดินตรงนั้นแหละแล้วก็มีปูนซีเมนต์
มีแกบมีอะไรพวกเนี่ยผมบอกหมดแล้วนะมี5อย่างนะมีน้ำด้วยนะครับถ้าไม่มีแกบเอาอะไรทำเอามูลวัวมั่งเอาอะไรเงี้ยผมก็บอกหมดแล้วนะครับแล้วก็ผสมให้สัดส่วนเท่ากันแล้วก็เอาไปปั้นดูนะครับอีกอย่างนึงคือทนฝนด้วยนะตัวเนี้ยนะครับแข็งแล้วก็ทนความร้อนส่วนใหญ่แล้วไอ้พวกที่แข็งเนี่ยมันจะไม่ค่อยทนนะครับมันจะพอโดนความร้อนเยอะๆมันจะแตกนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องการสร้างเตาเราแต่ตอนนี้ปัญหาเรื่องการสร้างเตาผมก็ไม่มีละถูกไหมนะครับแต่สักพักเนี่ยผมจะเป็นพวกอิฐละอิฐมอนอิฐแดงว่างั้นเถอะนะครับก็คือทำให้มันคงทนถาวรผมเห็นเพื่อนๆบางคนเขามีเตานั่นเลยนะเตาพวกอิฐพวกอะไรเงี้ยผมก็อิจฉาเนาะนะครับถ้าเป็นเตาแบบนั้นยิ่งเวิร์กนะครับแต่หันมาจุดเตาด้านบนบอกก่อนเวิร์กมากนะแต่ถ้าเกิดในกรณีของฟืนที่ไม่คูฟืนค่อนข้างแห้งเนาะมันก็ไม่มีปัญหานะครับเราก็คือเราเขาเรียกอะไรมันค่อนข้างง่ายเหมือนกันเนอะนะถ้าฟืนแห้งนะครับแต่ว่าผมก็ว่ามันลดเรื่องขี้เถ้าไงผมว่าจุดด้านบนเวิร์กนะถ้าเกิดใครมีไอเดียว่าทำข้างล่างดีกว่าอะไรกว่าก็ลองนำเสนอดูนะครับนำเสนอขึ้นมาแล้วก็ยังไงเนี่ยผมจะลองแต่ว่าผมว่าของผมนี่เวิร์กแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะอันนี้26 นาทีแล้วเนาะก็คือเรื่องการจุดไฟด้านบนทำยังไงนะเดี๋ยวจะทำละเอียดสักอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าในการควบคุมอุณหภูมิภายในทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันต้องทำละเอียดว่างั้นเถอะนะครับมันจะทำลวกๆไปได้เนาะให้เพื่อนแล้วก็อีกอย่างนึงคือเราต้องลงมือทำด้วยนะถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยมันมาฟังกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกผมบอกก่อนนะเตาแรกเป็นยังไงเตา2เป็นยังไงสังเกตนิดนึงแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือจุดแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยคือฝากด้วยด้วยกันนะครับเรื่องการกดติดตามนะกด Subscribe ผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ผ่านกฎของ YouTube เนาะเรื่อง1,000 Subscribe แล้วก็เรื่องจำนวนชั่วโมงก็โอเคแล้ว4,000 ชั่วโมงนะครับใน365 วันเดี๋ยวยังไงเนี่ยฝากกันนิดนึงนะแล้วก็ไปด้วยกันนะผมไม่อยากได้แค่1,000 Subscribe นะผมอยากได้สักเป็นล้านเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะคลิปเราก็ยังไม่ได้ว่าทำดีอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวไงเพื่อนๆก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์เพื่อนๆที่ชอบเรื่องพลังงานธรรมชาติที่ได้จากธรรมชาติ Clean Energy จริงๆมันก็ไม่ได้คลีนมากนะมันมีพิษเยอะนะเดี๋ยวอีกหน่อยคือที่ตั้งคำว่าเตาดินไร้ควันเนี่ยคือเรื่องอยากให้มันเป็นเป็นอะไรล่ะเป็นดูแลสิ่งแวดล้อมหน่อยนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่ 100% นะไอเตาดินที่ว่าไร้ควันผมเนี่ยก็คือเต็มที่ก็ได้ประมาณสัก 70% 60 70นี่ก็ยากแล้วถูกไหมครับก็ช่วยกันลดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า CO2 ในอากาศเราก็มีผลกระทบเยอะเนาะคาร์บอนมอนอกไซด์ยังไม่รวมก๊าซตัวอื่นนะก๊าซตัวอื่นยังมีอีกนะครับช่วยกันนะครับสักช่วยกันทั่วโลกมันก็ลดไปได้ระดับนึงถูกไหมครับโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยติดตามคลิปต่อไปอันนี้จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตามผมแล้วนะสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกันแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างโอเคสวัสดีครับ